สุสานนราชวงศ์ชิงคือหนึ่งในสุสานจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดของจีนตั้งอยู่ในมณฑลเหอเปยห่างจากกรุงปักกิ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว125กิโลเมตรสุสานแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกว่า80ตารางกิโลเมตรและถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาที่นี่เป็นสถานที่ฝังพระศพของจักรพรรดิราชวงศ์ชิง5พระองค์ได้แก่จักรพรรดิซุนจื้อจักรพรรดิคังซีจักรพรรดิเฉียนหลงจักรพรรดิเซียนเฟิงและจักรพรรดิถงจื้อรวมถึงจักรพรรดินี14พระองค์ซึ่งรวมถึงพระนางสุสีไทเฮาและพระสนมเอก136พระองค์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้รับความเคารพมาอย่างยาวนานจนกระทั่งในปี 1928 สุสานอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ถูกปล้นสะดมซึ่งดำเนินการโดยขุนศึกซุนเตียงหญิงสมบัติเหล่านี้ถูกขนออกไปด้วยรถบรรทุกกว่า30คันและส่วนใหญ่กระจายสู่ตลาดมืดหรือใช้เป็นสินบนทางการเมืองโดยไม่มีชิ้นใดถูกกู้คืนกลับมาอย่างเป็นทางการในคลิปนี้อับดุลไททูบนำเสนอเรื่องราวการปล้นสมบัติครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของสุสานเบื้องหลังการปล้นสะดมและชะตากรรมของสมบัติที่ยังคงลึกลับสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออกมีประวัติย้อนกลับไปถึงต้นราชวงศ์ชิงเมื่อจักรพรรดิซุนจื้อจักรพรรดิองค์แรกที่ปกครองจีนแผ่นดินใหญ่ได้วางรากฐานสำหรับการฝังพระศพในพื้นที่นี้การเลือกสถานที่สะท้อนถึงการผสมผสานประเพณีการฝังศพแบบจีนดั้งเดิมเข้ากับองค์ประกอบแบบแมนจูในปี 1663 ซึ่งเป็นรัชสมัยของจักรพรรดิคังซีสุสานเซี่ยวหลิงสำหรับฝังพระศพของจักรพรรดิซุนจื้อได้เริ่มการก่อสร้างนับเป็นจุดเริ่มต้นของสุสานแห่งนี้ในฐานะสถานที่ฝังพระศพหลักของราชวงศ์การพัฒนาสุสานดำเนินต่อไปโดยขยายเพื่อรองรับการฝังพระศพของสมาชิกรวมกว่า161พระองค์และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 2000 การก่อสร้างสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออกเริ่มต้นอย่างจริงจังในปี 1663 โดยเรียนแบบรูปแบบของสุสานราชวงศ์หมิงสุสานเซี่ยวหลิงซึ่งเป็นสุสานของจักรพรรดิซุนจื้อถือเป็นสุสานกลางและประณีตที่สุดประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญเช่นเส้นทางวิญญาณพระราชวังและอาคารประกอบพิธีรวมถึงซุ้มหินประตูและประติมากรรมต่างๆองค์ประกอบเหล่านี้สื่อถึงการเดินทางของจักรพรรดิผู้ล่วงลับสำหรับสุสานอื่นๆที่อยู่ติดกับเซี่ยวหลิงสะท้อนถึงรัชสมัยและบุคลิกภาพของผู้ฝังศพแต่ละพระองค์โดยสุสานจิงหลิงเป็นที่ฝังพระศพของจักรพรรดิคังซีผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของราชวงศ์ชิงแต่จิงหลิงยังคงการออกแบบที่เรียบง่ายสอดคล้องกับปรัชญาความถ่อมตนของพระองค์สุสานติงหลิงของจักรพรรดิเซียนเฟิงรักษารูปแบบดั้งเดิมและใกล้กันคือติงตงหลิงสถานที่ฝังพระศพของพระนางสุสีไทเฮาและพระนางสุอันไทเฮาสุสานนี้มีชื่อเสียงในด้านการตกแต่งที่หรูหราโดยใช้ไม้จันแดงที่มีค่าโครงสร้างเหล่านี้ได้รับการตกแต่งด้วยภาพสีเคลือบทองมังกรแกะสลักและราวหินแกะสลักองค์ประกอบเหล่านี้เสริมสร้างบรรยากาศของความยิ่งใหญ่ราชวงศ์และมรดกส่วนตัวของสุสีไทเฮาสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออกเผชิญความท้าทายสำคัญโดยเฉพาะเหตุการณ์ปล้นที่กระทบต่อความสมบูรณ์ของสถานที่ในเดือนกรกฎาคมปี 1928 ขุนศึกซุนเตียงหญิงหรือที่รู้จักกันในชื่อนายพลปล้นสุสานได้นำกองทัพเข้าปล้นสุสานติงตงหลิงของพระนางสุสีไทเฮาและสุสานอี้หลิงของจักรพรรดิเฉียนหลงแรงจูงใจหลักของซุนเตียงหญิงมาจากความต้องการทางการเงินหลังเข้าร่วมการเดินทัพเหนือเขาเผชิญการกดดันจากรัฐบาลชาตินิยมภายใต้เจียงไคเชกซึ่งพยายามปลดอาวุธกองทัพพันธมิตรความไม่ไว้วางใจและคอร์รัปชันภายในทำให้เกิดความล่าช้าในการจ่ายเงินเดือนและเสบียงสร้างความไม่พอใจในหมู่ทหารของเขาเพื่อหาแหล่งเงินทุนทางเลือกซุนได้รับข้อมูลสำคัญคือสมุดบันทึกไอวิเซียนสมุดบันทึกนี้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับขบวนแห่ศพที่หรูหราของพระนางซูสีไทเฮาบันทึกระบุถึงสมบัติฝังศพมหาศาลสมุดบันทึกฉบับนี้ได้รั่วไหลสู่สาธารณะหลังราชวงศ์ชิงล่มสลายในปี 1912ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 1928 ขุนศึกซุนเตียงหญิงได้นำกองทัพเข้าสู่สุสานราชวงศ์ชิงตะวันออก
โดยอ้างเหตุผลการซ้อมรบทางทหารเพื่อปกปิดปฏิบัติการปล้นพวกเขายึดพื้นที่จากหม่าฝูเถียนผู้ดูแลสุสานราชวงศ์ชิงในขณะนั้นและดำเนินการอย่างรวดเร็วโดยแยกกำลังพลออกเป็น2 กลุ่มหนึ่งภายใต้การนำของฮั่นต้าเป่ามุ่งหน้าไปยังสุสานอี้หลิงของจักรพรรดิเฉียนหลงอีกกลุ่มนำโดยฐานเหวินเจียงตรงไปยังสุสานติงตงหลิงของพระนางซูสีไทเฮาในการบุกสุสานติงตงหลิงผู้กระทำผิดเริ่มด้วยการใช้ขวานตัดและระเบิดเพื่อค้นหาและทะลุทะลวงเข้าห้องฝังพระศพหลังความพยายามครั้งแรกที่กองสุสานล้มเหลวพวกเขาสอบปากคำผู้ดูแลท้องถิ่นเพื่อระบุตำแหน่งทางเข้าที่ปิดสนิทกำแพงปิดผนึกหนา1 ฟุตซึ่งรู้จักกันในชื่อไดมอนด์วอลถูกทำลายด้วยระเบิดส่วนประตูหินอ่อนหนัก2 บานถูกจัดการด้วยลวดเหล็กและเชือกเพื่อปลดกลไกล็อกในสุสานอี้หลิงของจักรพรรดิเฉียนหลงทีมของฮั่นต้าเป่าใช้ระเบิดทำลายกำแพงปิดผนึกเช่นกันแต่ต้องเผชิญปัญหาน้ำท่วมซึ่งเกิดจากการซึมของน้ำฝนสะสมพวกเขาจึงต้องใช้เวลาในการลดระดับน้ำก่อนเข้าถึงห้องฝังพระศพการปล้นทั้ง2 แห่งใช้เวลาราว7 วันโดยรวบรวมสมบัติจำนวนมหาศาลสถานะสุดท้ายของสมบัติที่ถูกปล้นจากสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออกยังคงคลุมเครือผู้กระทำผิดได้รวบรวมสมบัติจำนวนมหาศาลโดยไม่มีชิ้นใดได้รับการยืนยันหรือกู้คืนอย่างเป็นทางการจนถึงปัจจุบันในสุสานของพระนางซูสีไทเฮาพวกเขาขโมยของมีค่าที่วางรอบพระศพเช่นหยกแกะสลักและปะการังรวมถึงสิ่งของใต้พระศพอัญมณีจำนวนมากและผ้าห่อศพปักไหมมูลค่ารวมของสมบัติจากสุสานนี้เพียงแห่งเดียวประมาณ 3,781,700 ปอนด์ตามรายงานใน The Verge News ฉบับปี 1929 ส่วนในสุสานของจักรพรรดิเฉียนหลงสมบัติที่ถูกขโมยรวมถึงภาพวาดและงานเขียนโบราณซึ่งบางชิ้นถูกทำลายระหว่างการปล้นชิ้นสมบัติที่โด่งดังที่สุดคือ Night Pearl ไข่มุกราตรีซึ่งไม่ใช่ไข่มุกจากหอยจริงแต่เป็นลูกกลมแกะสลักจากแร่ฟลูออไรด์ขนาดประมาณ 5.5 เซนติเมตรที่มีคุณสมบัติเรืองแสงในที่มืดคล้ายฟลูออเรสเซนต์ในความเชื่อจีนโบราณชิ้นนี้สื่อถึงการปกป้องวิญญาณโดยเชื่อว่าสามารถป้องกันศพเน่าเปื่อยได้จึงถูกวางไว้ในพระโอษฐ์ของพระนางซูสีไทเฮาหลังสวรรคตหลังการปล้นชะตากรรมของไนท์เพิร์ลยังคงเป็นปริศนาท่ามกลางข่าวลือและการสมรู้ร่วมคิดโดยแหล่งข้อมูลบางแห่งระบุว่าซุนเตียงหญิงนำมันไปมอบเป็นสินบนแก่บุคคลสำคัญในพรรคก๊กมินตั๋งเพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษโดยเฉพาะมอบให้มาดามซ่งเหมยหลิงภรรยาของเจียงไคเชกข่าวลือยังขยายไปว่าพระนางนำไนท์เพิร์ลไปประดับบนรองเท้าของตนอย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานเอกสารยืนยันข้อกล่าวหาเหล่านี้สำหรับสมบัติชิ้นอื่นๆที่ถูกขโมยจากทั้ง2สุสานพวกมันอาจกระจายไปทั่วโลกผ่านการซื้อขายในตลาดมืดโดยบางชิ้นปรากฏในบันทึกการประมูลระหว่างประเทศในช่วงกลางศตวรรษที่ 20แต่ส่วนใหญ่ไม่มีการติดตามอย่างเป็นระบบการสูญหายเหล่านี้สะท้อนถึงความวุ่นวายทางการเมืองในยุคสาธารณรัฐจีนการปล้นสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออกในปี 1928 นั้นได้จุดประกายความไม่พอใจสาธารณะอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในหมู่ชาวจีนที่ยังเคารพราชวงศ์ชิงการดูหมิ่นพระศพราชวงศ์ถือเป็นการละเมิดร้ายแรงต่อประเพณีจีนเรื่องการเคารพบรรพบุรุษกองทหารของซุนเตียงหญิงได้งัดเปิดโลงลากพระศพของพระนางซูสีไทเฮาออกมาและงัดพระโอษฐ์เพื่อขโมยไข่มุกเรืองแสงเช่นเดียวกับพระศพของจักรพรรดิเฉียนหลงที่ถูกโยนทิ้งในโคลนการกระทำเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการเหยียดหยามราชวงศ์และวัฒนธรรมจีนอย่างสุดขีดเหตุการณ์นี้ยังมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชะตากรรมของจักรพรรดิองค์สุดท้ายปูยีโดยผลักดันให้พระองค์หันไปพึ่งพาญี่ปุ่นและยอมรับบทบาทจักรพรรดิหุ่นเชิดในรัฐแมนจูกัวในชีวประวัติของปูยีพระองค์ทรงยอมรับในภายหลังว่าการปล้นสุสานทำให้รู้สึกอับอายและไร้ที่พึ่งต่อรัฐบาลจีนและมองว่าญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรที่อาจฟื้นฟูอำนาจให้พระองค์ได้นักประวัติศาสตร์อย่างเยี่ยนหนานระบุว่าการกระทำนี้ไม่เพียงสูญเสียวัตถุโบราณกว่า 1,000 ชิ้นแต่ยังคงทำลายความสมบูรณ์ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โดยรวมแล้วเหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายมรดกวัฒนธรรมจีนในยุคสมัยใหม่ซึ่งส่งผลกระทบยาวนานและกระตุ้นให้เกิดการปล้นสุสานเพิ่มเติมรัฐบาลก๊กมินตั๋งภายใต้เจียงไคเชกได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างเป็นทางการแต่ผลลัพธ์ถูกวิจารณ์ว่าเป็นเพียงการทำเป็นพิธีเนื่องจากซุนเตียงหญิงใช้สมบัติที่ขโมยมาเป็นสินบนซึ่งการสอบสวนนำไปสู่การจับกุมนายหน้าค้าของเก่าในปักกิ่ง
แต่ไม่มีการกู้คืนสิ่งของหรือลงโทษรุนแรง CBD Sleep Gummies เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับให้ลึกขึ้นมีส่วนผสมของสารสกัดจากคาโมไมล์ที่ช่วยให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายครับผลิตภัณฑ์ในรูปแบบกัมมี่นี้รับประทานง่ายและช่วยลดภาพจำที่เกี่ยวกับยานอนหลับทำให้เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคครับผู้ที่เคยใช้ยานอนหลับแล้วรู้สึกมึนงงในตอนเช้าพบว่าเมื่อเปลี่ยนมาใช้ Sleep Gummies สามารถหลับได้ลึกโดยไม่ฝืนและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ